แม่น้ำใดเสมอตัณหาความอยากย่อมไม่มีแม่น้ำสายใหญ่ยามน้ำหลากมายังรู้จักเต็มแม่น้ำคือความอยากในใจถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็มผู้คิดถมความอยากด้วยการตอบสนองความอยากนั้นไม่ได้ยิ่งตอบสนองความอยากก็ยิ่งเพิ่มพูนจงรู้จักลดละขัดเกลาจิตจงมีขอบเขตในการบำรุงบำเรอตนบำเรอตนเกินประมาณจะมีปัญหาใหญ่ตามใจตัวเองเกินไปจะกลายเป็นความเดือดร้อนจงรู้จักประมาณจงเสพแต่พอดีลดละบางจะเจอสมดุลชีวิตทยานอยากมาพร้อมกับปัญหานานับประการจงมีขอบเขตจะช่วยคลี่คลายปัญหาได้ฝึกสละความอยากอยู่เสมอจะพบชีวิตปลอดโปร่งอย่าคิดแต่ตอบสนองตัณหาเพราะมันไม่รู้จักพอธรรมสวัสดีมูลนิธิพระพุทธสันติธรรม